อย่างนี้พี่ลองเลยเดี๋ยวมันซ้อมก่อนมันเป็นไรมาเบียร์จับได้เมียจับได้ตอนนี้เราก็ทำการมัดตาสั่งแล้วนะฮะเดี๋ยวสบายนะสบายไหมไม่ดูคุณไปคุณดูเหมือนคุณจะไปนวดอ่ะ ถ้าตรงนี้ขับออกไปเลยตลกกันทัศนศึกษาใน Ambulance มีอะไรบ้างรถพยาบาลนั่นเองถ้าพูดอย่างนั้นนะครับซึ่งผมเคยนั่งมาแล้ว2 ครั้งครั้งแรกเนี่ยคือหลังอักเสบเฉียบพลันผมอยู่ที่ตึกอสมทตอนนั้นไปสัมภาษณ์กับวงโอลิฟวิทยุอยู่คุณไปออกวิทยุออกวิทยุอยู่แล้วเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันแล้วลงไปนอนแบบคือหลังแข็งมากผมเลยเข้าใจเลยว่าการขยับคนป่วยในตอนที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลังมันเหมือนคุณโดนเหมือนเอามีดเสียบหลังแล้วบิดเลยคือฟิลเป็นอย่างนั้นเลยนะถึงรู้เลยว่ารถพยาบาลกับคนที่อยู่บนรถเนี่ยสำคัญมากๆคุณเคยไหมไม่เคยเลยเหรอใกล้ชิดกับรถพยาบาลที่สุดก็คือขับหลบเขานางพยาบาลอ่ะผมไม่ได้ชอบเครื่องแบบสายนั้นผมชอบเครื่องแบบแอร์เอาผู้เชี่ยวชาญมาเลยไหมเอาโปรดีกว่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับธานินครับผมธานินครับเหมือนทีวีใช่ไหมฮะใช่ครับตอนนั้นกำลังฮิตครับตอนเกิดธานินพี่มีชื่อเล่นไหมชื่อใหม่ครับพี่ใหม่ทำงานอะไรอยู่ที่นี่ครับพี่ใหม่ผมก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าแผนกฉุกเฉินนะครับThe boss แผนกฉุกเฉินเรียกว่าเป็นบุรุษพยาบาลก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับผมก็เป็นพยาบาลผู้ชายนะครับก็คือเวลาเรียนก็เรียนหลักสูตรก็เหมือนผู้หญิงก็เป็นพยาบาลวิชาชีพและพดุงครรภ์เหมือนกันอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราเป็นผู้ชายแต่ว่าก็เรียนด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาเรียนมันแตกต่างกันไหมครับพยาบาลกับบุรุษพยาบาลเงี้ยครับไม่แตกต่างครับเรียนเหมือนกันครับผมแค่อยู่หอพักคนละห้องกันแค่นั้นโอเคพอหอรวมก็ไม่ดีนะอย่างจะคิดไปถามพี่เลยดีกว่าพี่เป็นหัวหน้าแผนกฉุกเฉินใน1 วันเนี่ยห้องฉุกเฉินเนี่ยมีเคสอะไรเยอะที่สุดครับพี่ก็จะเป็นเคสอุบัติเหตุมีบาดแผลเคสทำแผลแล้วก็เคสพวกปวดท้องแล้วก็มีไข้และลักษณะนี้ครับแต่ว่าก็วันหนึ่งก็อาจจะมีเคสหนักอย่างเช่นเคสโรคหัวใจหรือว่าโรคอัมพาตเฉียบพลันเข้ามาบ้างแสดงว่าห้องฉุกเฉินเป็นเหมือนต้นทางที่จะแจกคนไข้ออกไปตามแผนกเฉพาะเจาะจงอีกทีนึงนี้ป่ะครับฉุกเฉินก็เวลาคนไข้ที่ไม่สามารถรอตรวจตามปกติได้หรือว่านอกเวลาเนี่ยก็จะมาที่ห้องฉุกเฉินเพราะว่าเขาต้องการดูแลที่เร่งด่วนมากกว่าแผนกอื่นเขาก็มีครับอย่างเช่นแผนกอายุรกรรมแผนกศัลยกรรมเนี่ยเขาก็สามารถแจกจ่ายคนไข้ได้แต่ว่าคนไข้เขาสามารถรอได้แต่ห้องฉุกเฉินคือคนไข้เขาไม่สามารถรอได้ถ้านานเกินไปอาจจะอันตรายแก่ชีวิตหรืออาจจะทุกข์ทรมานก็เข้าห้องฉุกเฉินก่อนครับด่วนถ้าถามว่ารถคันนี้เวลาเริ่มงานมันจะเกิดจากอะไรครับรถพยาบาลของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราเน้นเป็นกิจการของโรงพยาบาลนะครับก็คือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยของโรงพยาบาลก็มีอยู่2รูปแบบก็คือจากโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอันนี้เราเรียกว่าส่งต่อหรือว่ารีเฟอร์อีกแบบหนึ่งก็คือรับคนไข้จากโรงพยาบาลไปบ้านคล้ายๆกับเป็นแท็กซี่แต่ว่าเป็นใช้เป็นรถพยาบาลกรณีที่เขาต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหรือว่าเคลื่อนย้ายลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเตียงนอนนั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอย่างคุณตอนปวดหลังก็คือรับจากเหมือนบ้านแหละมาที่โรงพยาบาลที่เกิดไม่ได้เป็นการรีเฟอร์ต่อเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครมูฟได้เราก็โทรหาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในตอนนั้นพี่ก็จะรับสายมาจากทางโรงพยาบาลบอกว่าไปรับที่โลเคชั่นนี้ใช่ครับผมถามอย่างหนึ่งจากเวลาที่เขารับสายแล้วเขาส่งพี่ไปที่จุดเกิดเหตุอะไรเงี้ยครับโดยมากพี่จะใช้เวลาสักกี่นาทีถึงสักกี่นาทีครับกว่าจะถึงจุดเกิดเหตุครับขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับแต่ว่ารถพยาบาลเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ภายในเวลา4นาทีคือแบบว่าไม่ใช่ว่าเรียกรถพยาบาลแล้วรถพยาบาลจะออกได้เลยใช่ไหมครับเขาก็จะต้องแจ้งแพทย์แจ้งผู้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็สอบถามเส้นทางดูเส้นทางอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถอุปกรณ์ที่เห็นบนรถเนี่ยเราจะไม่ได้ไว้บนรถตลอดเวลานะฮะเหรอครับเราจะจัดตามความจะเป็นของเคสใช่ครับอย่างบางเคสก็อาการหนักก็ต้องใช้เครื่องมือมากอาการไม่หนักใช้เครื่องมือน้อยขึ้นอยู่กับความจำเป็นบางคนต้องมีอุปกรณ์พิเศษเราก็จะต้องจัดเพิ่มขึ้นไปอย่างเช่นถ้าคนไข้บอกว่ามีอุบัติเหตุขาหักเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเฟือกเตรียมอะไรไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทั้งหมดจะเกิดขึ้นในเวลา4นาทีใช่ครับของพวกนี้มันจะมีอยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าเราหยิบไปบนรถก็มาวางเหมือนแพ็คใส่กระเป๋าไว้ใช่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเคสนี้เกี่ยวกับหัวใจโอเคเรารู้ว่ากระเป๋า1 2 3ต้องมาใช่ครับใช่ครับคำถามครับสิ่งที่พ
พี่ไม่เอาทุกอย่างใส่ขึ้นไปเพราะที่มันไม่พอเหรอครับ การเก็บอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าเครื่องมือการแพทย์เนี่ยเราต้องเก็บในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม ถ้าเราเก็บไว้บนรถพยาบาลตลอดเวลาเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้ ของก็จะเสื่อมแล้วก็เวลาไปใช้กับคนไข้ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ เกิดแบบดึงสายยางมาห้ามเลือดขาด ยางเสื่อม ใช่แล้วก็เป็นการตรวจสอบความพร้อมของการทำงานด้วย เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เวลาเก็บเนี่ยเราจะเก็บไว้ที่ส่วนหนึ่งไว้ที่ห้องยา ส่วนหนึ่งไว้ที่แผนก เวลาที่อยู่แผนกจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบเป็นคนที่ดูแลรถพยาบาลวันนั้นน่ะตามแอสไซน์ของหัวหน้าเนี่ยเขาก็จะไปดูแลเครื่องมือของเขาว่ามีความพร้อมอะไรไม่มีเขาก็ต้องเอามาเติม ส่วนของที่อยู่ห้องยาเนี่ยห้องยาเขาก็จะเก็บพวกยาและเวชภัณฑ์อย่างเวลาพวกผมจะไปเอาอุปกรณ์ยานี่ก็ไปรับที่ห้องยาแล้วก็เอาขึ้นมา แต่ก็4 นาที ภายใน4 นาที อุ๊ยแล้วทีมงานเยอะไหมครับ ต้องสแตนบายทั้งวันไหมครับ ในห้องฉุกเฉินก็จะมีคนขึ้นเวรประมาณสมมติ10 คนอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแบ่ง2 คนไว้ทำหน้าที่สำหรับออกรถพยาบาล อันนี้รวมคนขับไหมครับ2 คน ไม่รวมครับ ก็คือเป็น โอ้ เป็นคนที่จะนั่งไปข้างหลังอย่างนี้ เพื่อ ใช่ครับ เคลื่อนย้ายผู้ป่วย 2 คน ในรถ1คันมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ในรถ1คันนะครับก็มีคนขับรถก็จะมีเจ้าหน้าที่พอร์เตอร์คือเจ้าหน้าที่ที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วย แล้วก็พยาบาล2 คน 4 คนเลยนะ 4 คน 4 แล้วก็ถ้าเป็นของรถพยาบาลเราถ้ากรณีผู้ป่วยโทรมาขอรถพยาบาล เพื่อมาโรงพยาบาลเนี่ยด้วยอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็จะติมมีคุณหมอไปด้วย เป็นคนที่5 โอ้โห ก็คือ ว้าว ถ้าเป็นรถพยาบาลโรงพยาบาลพระราม 9 ผู้ป่วยโทรมาขอรถพยาบาลเนี่ยก็จะมีพยาบาล 2 คน หมอ 1 ท่าน คนขับรถแล้วก็พอร์เตอร์ ว้าว5 คนแล้วนะ 5 คนครับรถพยาบาลนี่ตามกฎหมายก็ขึ้นได้ 7 คนครับคนไข้ก็คนหนึ่งญาติคนหนึ่งก็ครบ พอแล้ แล้ว ว จำซีนได้ไหมเวลาเราเห็นซีนนี้ที่ไรเนี่ยจะมีถ้าเป็นคนบ้านคนไข้เนี่ยจะมีคนไข้1 คน แล้วจะมีคนไปด้วย1 คน ญาติ กุม นั่งจับมือ กุมมือ1 คน อ่า แล้วก็จะมีพวกหลังเราชาวบ้าน3 4 5ก็จะแบบไปเอารถกันอะไรอย่างเงี้ย คำถามครับที่นั่งของญาติก็จะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้ครับ ญาติจะให้นั่งหน้าหรือว่าไม่ให้ขึ้นเลยมี เอา สองอย่าง ไม่เหมือนหนัง ใช่ครับ ในหนังกุมมือกัน พอไปกิน แต่เรื่องจริง ไม่ ไม่ ได้ ใช่เรื่องจริงคือเขาทำงานอยู่ ใช่ จะมากุมมือแล้วเขากำลังปั๊มหัวใจกันอยู่ถู ใช่ กไหม ครับ แล้วแต่เคสนะผมว่า ใช่ครับ ถูกป่ะ แล้วก็ถ้าเร่งด่วนหรือว่าคนไข้อาการหนักเนี่ยเราก็จะขอญาติว่าญาติก็ ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ถ้าไม่หนักมากตอนนั้นมีเพื่อนผมนั่งอยู่ก็อยู่ตรงนี้เป็นผู้จัดการวงนั่งแบบสวนด้านอ่ะคือผมหันไปคุยผมก็แบบ เงยไป ขยับตัวไม่ได้ เพราะนี่มันแค่ปวดหลังแค่มันก็ ใช่ค โอ รับ เค ก็ตามความหนักของผู้ป่วยแหละครับ แต่ว่าโดยทั่วไปก็ไม่ควรจะเกิน 7 คนที่อยู่บนรถ ครับ เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยประกันเขาไม่จ่าย อ๋อ คนที่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม เป็นกฎของประกันด้วย ใช่ ครับผม เฮ้ยงั้นเราเริ่มดูรถเลยไหม อ่ะ จะได้ถามไปดูไป เอาอย่างแรกก่อนครับพี่ ของที่เราใส่เข้าไปในรถตอนเนี้ยสำหรับผู้ป่วยเคสอะไรครับ อันนี้ก็จะมีผู้ป่วยที่มีเครื่องช่วยหายใจ มีเครื่องกระตุกหัวใจ ถ้าแบบนี้ก็คือคนไข้อาการหนัก แล้วก็หายใจเองไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้คันนี้ไปได้เลย จะเป็นเคสอุบัติเหตุที่ทำให้ไม่มีสติ วันเหตุก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น โรคหัวใจ เจ็บป่วยโรคหัวใจหมดสติอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเป็นพวกปอดอักเสบอย่างรุนแรงหายใจไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ต้องการย้ายจากอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาโรงพยาบาลหนึ่งอะไรเงี้ยเรา ครั ก็ บผม ก็จะเอาประมาณนี้ขึ้นไป ครับผม โอเค เราเริ่มจากสิ่งที่เห็นกันเลยไหมผมว่าไอ้ส่วนเนี้ยสำคัญตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับพี่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถเข็นนอน โดยทั่วไปเราก็จะเรียกตามยี่ห้อนะครับอย่างนี้เราจะเรียกว่าเฟอร์โนก็เป็น Furno เป็นยี่ห้อของเขาผมก็จำชื่อภาษาไทยไม่ได้เรียกแต่นี้ เข้าใจครับ คือเป็นเตียงแบบหนึ่งที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ใช่แล้วเตียงนี้จะล้อมันจะพับได้ เวลาเราดึงออกมาเนี่ยล้อเขาจะกางแล้วก็จะเข็นไปได้ ดูได้ไหมครับ โชว์หน่อยครับพี่ โชว์ได้ไหมครับ ให้พี่ๆช่วยเอามาโชว์ดีกว่า สวัสดีครับพี่รบกวนนะครับ ครับ สวัสดีครับผม ให้น้องหลังทำให้ดูนะครับ น้องหลัง ครับน้องหลัง โอ้โห มีการถอดสลักก่อนนะมีตัวล็อกนะครับ ตรงนี้มีตัวล็อกนี่พอดึงตัวล็อกออกปุ๊บก็จะเอาออกมา มันจะกลางออโต้ นี่ไงเฟอร์โน เหมือนในหนังเหมือนในหนัง แจ๋ว ซึ่งขอโทษนะครับผมลองขยับนิดนึงว่ามันหนักไหมมันเหมือนลื่นอยู่นะ มันต้องน่าจะต้องลื่น เลยแหละ แล้วตะกี้ผมเห็นเขาเขียนว่าสามารถรองรับน้ำหนักถึงประมาณ 300 กิโลเลยใช่ไหมฮะ ตามรุ่นโดยทั่วไปพวกนี้จะได้ประมาณสัก 200 กว่า แป๊บนะขอเทสก่อน เนาะ ลื่นเลย แป๊บนะโอเคไม่ ไม่ใช่ตอรี่ผ้า เราเหมือนดีมาก โอ้ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าผู้ป่วยนอนราบอยู่กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จะทำการยกอะไรกันยังไงครับเพราะว่านี่มันก็ไม่มีที่จับไม่มีอะไรเลย เราจะมีบอร์ดนะครับเขาเรียกสไปนอลบอร์ดนะครับสำหรับยกคนไข้ นี่ โอ้โห สไปนอลบอร์ดโอเค อันนี้เริ่มเหมือนเวลาผมดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะอันนี้ อันนี้แหละ เฟอร์โนเหมือนเดิม อันนี้แหละที่ผมโดนมา
อันนี้เราก็จะช้อนตัวคนไข้แล้วก็ยกขึ้นเตียงได้เลยครับ ยังไงนะครับสมมุติว่าช้อน ฝั่งไหนหัวครับพี่อันดับแรกอ๋อนี่คือศีรษะนั่นคือเท้า ไม่เห็นภาพเดี๋ยวกูป่วยให้ เดี๋ยวกู ตัวเล็ก ป่วย เนี่ยตัวเล็กเนี่ยเอาตัวเล็กเนี่ย คิดเลย ให้ลองยกไอ้นี้ได้ไหม ไม่มันต้องนอนกับพื้นเลยนะพี่เขาได้โชว์ อย่างนี้พี่ลองเลย เดี๋ยวมันซ้อมบอลมันเป็นไรมาเบียร์จับได้ เบียร์จับได้ โอ้อ๋อมันแกะแกะ อ๋อ โอ้โหกีตาร์ใหม่ตัวเดียวเองโดนขนา ทิ้ ด ง นี้ ตัวทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัว ทิ้งตัวเลยทิ้งตัวเลยทิ้งตัวเลย ทำตัวหนักๆทำตัวหนัก นี่ อ๋อ แยกล่าง อ๋อ มันประกอบได้ ครับประกอบได้ครับ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้สำคัญเลยเพราะตอนนั้นผมหลังอักเสบหลังผมไม่สามารถงอได้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้หลังคุณแบบมันไม่ต้องงอเยอะ เฮ้ยเนี่ยพี่เขาจะจับเขาช่วยกัน3 คนเห็นปะ ๆ เนี่ยนักบอลพรีเมียร์ลีกอันนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเอาอะไรมาลองศีรษะพี่ก็หน่อยครับ โอ้โหมืออาชีพ ตอนนี้เราก็ทำการมัดตาสั่งกันแล้วฮะ เดี๋ยว จากนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ แล้วเราก็ยกขึ้นรถได้เลย ยกเลย อ้าวเดี๋ยวเขาดู ครับ ดูเลยเอาละ โอ้โหนี่แหละ โอ้โห เวลาออกนอกโรงพยาบาลเนี่ยน้องคนขับรถกับน้องพอตเตอร์ หรือน้องเวรเปรย์เนี่ยเขาจะเป็นผู้ชาย2 คนเขาจะช่วยกัน เฮ้ยทำไมมีการห่มผ้าอย่างนี้ด้วยครับ กลัวไม่สุภาพครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวคนไข้จะรู้สึกแบบ ไม่สบายใจ มันไม่ได้เรื่องแค่ความร้อนความอุ่นอย่างเดียวเลยนะการคุมมันก็เป็นการ ความสบายใจ คนไข้จะ เผื่อว่าคนไข้บางคนอาจจะอยู่ในชุดนอนหรืออะไรอย่างนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขินหรือ ห อะ ลาย ไรอย่าง หลาย นี้ อย่างเพราะผมใช้ได้หลายอย่าง อ๋อ หรือบางทีแต่งตัวไม่สุภาพ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีแผลอยู่ แล้วมีคนมาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วเขาไม่สบายใจ พอนำคนไข้ขึ้นบนรถเข็นเรียบร้อยไปยังไงต่อครับพี่ เดี๋ยวแล้วก็เห็นคนไข้ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวพี่เอา นัท พี่เอา นัทรู้สึกมันเนียนนุ่มไหมนัท จริง ๆ ค่อนข้างสบายนะ สบายไหมไม่ดูคุณ สบาย คุณดูเหมือนคุณจะไปนวดอ่ะ โอ้โห โอ้โหเนียนคลิป อุ๊ย เนียนกิ๊บเนียนกิ๊บ สมูทมากครับ เสียงดังนิดนึงนะครับเอา แล้วก็ล็อก ครับผม ว้า ถ้าตรงนี้ขับออกไปเลยตลกอะ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ เมื่อขึ้นไปแล้วสมมุติว่าระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่ลองขึ้นไปเซตอัพออเปเรตเลยก็ได้ครับ ได้ครับพี่เป็นโรคอะไรดีนะแบบนี้ เมียจับได้ใช่ไหมจับ ใช่ ได้ ครับโดนสักตีกระบาลแล้วก็ตุยท้องมาที่โครงเล้า เมียจับได้ ที่ของเราเนี่ยไม่มีแผลนะก็บนรถก็จะมีเครื่องที่เราประเมินสัญญาณชีพวัดความดันอะไรของใครได้นะครับผม อะไรก็ได้ครับ อย่าถึงเขาชัดหัวใจเลยครับ ส่วนมากเครื่องมือที่อยู่บนรถพยาบาลเราก็จะเน้นว่าเครื่องมือเล็กแล้วก็มีฟังก์ชันครบนะครับอย่างเครื่องนี้จะเป็นเครื่องกระตุกหัวใจได้ วัดความดันได้วัดออกซิเจนได้ กระตุกหัวใจเหรอครับ ไม่ต้อง กระตุกจิตกระชากใจ ภาษาไทยเขาเรียกกระตุกหัวใจ แต่ว่าก็เหมือนการช็อกกระตุ้นหัวใจ ไอตัว เวลา ไอ้นี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นรถพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เป็นแผ่นเหล็กแบบนั้น เราจะใช้เป็นแผ่นแปะ อ๋อ ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ โอ ผม เค พวกนี้เราก็จะดูขึ้นไฟฟ้าหัวใจได้ แล้วก็วัดความดันวัดเลยนะ พี่ลองวัดความดันเลยฮะ ทำไมโดนเมียกระทืบซี่โครงแตกร้าวมาทำไมถึงต้องวัดความดันกับวัดนิ้วอย่างนี้ด้วยครับ ก็ วัดออกซิเจน เวลามีการบาดเจ็บของช่องอกเนี่ยมันอาจจะทำให้การหายใจเนี่ยมีปัญหาออกซิเจนแลกเปลี่ยนก๊าซจะไม่ดี ถ้าคนไข้ออกซิเจนไม่ดีมันก็เหมือนเราไม่ได้หายใจนะครับ มันก็จะทำให้คนไข้มีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เราก็จะได้พิจารณาเพื่อที่จะช่วยเหลือคืออาจจะให้ออกซิเจนคนไข้ หรือว่าต้องรีบให้การพยาบาลอย่างอื่นที่เร่งด่วน มันมีการปฐมพยาบาลอะไรไหมครับ ที่มันค่อนข้างยากมากกว่าแค่พี่ช็อคไฟฟ้า มันจะมีต้องมีเจาะมีอะไรแบบอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับพี่ที่คุณหมออนุญาตให้ทำได้ ถ้าเป็นเราเบื้องต้นเนี่ยเราก็ช่วยฟื้นคืนชีพได้ แต่ว่าถ้าจะต้องเจาะอะไรเนี่ยคุณหมอจะต้องเป็นคนทำ อ๋อ นะครับ ยังไม่ได้ ใช่ครับ ยังไม่สามารถทำอะไรตรงนี้ได้ ได้แค่ ใช่ครับ ประคองอาการให้ถึงโรงพยาบาลก่อน ใช่ครับ โอเค แต่ว่าถ้าหมอไปด้วยหมอเขาสั่งเราก็ทำ โอ้ ครับผม เข้าใจ หมายความว่าถ้าคุณหมอที่นั่งอยู่บนรถ ใช่ครับ ให้ความยินยอมในการทำได้ พี่สามารถช่วยทำได้ ได้ทำได้ แต่ส่วนมากคุณหมอจะเป็นคนลงมือถูกไหมฮะ โดยทั่วไปบนรถพยาบาลเนี่ยเราจะไม่เน้นว่าเราจะทำอะไรมาก คือพยายามทำทุกอย่างให้คงที่ ประคองชีพ ประคองอย่าไปทำอะไรให้มันมีการเปลี่ยนแปลง คนไข้บางคนแค่เปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่านอน ก็ทำให้เสียชีวิตได้ เพราะบางทีตอนที่เขานั่งอยู่เนี่ยเลือดเขาโดนห้ามอยู่ แต่ว่าเวลาเขานอนหรือแล้วเขาเปลี่ยนท่าเนี่ย
กระดูกมันเคลื่อนหรือว่าบาดแผลมันเปิดเนี่ยเสียเลือดมากขึ้นก็อาจจะเป็นได้คือเราก็พยายามที่จะแบบทำให้คนไข้เนี่ยมีเขาเรียก stabilize คือให้ เสถียร คงที่เสถียรอย่าไปทำอะไรกับเขามากถ้าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ รีบพามาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เน้นไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าจะมีความปลอดเชื้อหรืออุปกรณ์พร้อมพันกว่า เวลาเราทำอะไรคนไข้ไปแล้วเนี่ยอยู่บนโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราไปต่อได้ คือมันมีคนมาซัพพอร์ตเรามีวิชาชีพอื่นมีอะไรอื่นมาซัพพอร์ตเราได้เราเปิดอะไรเจอปัญหาแล้วเราทำไปได้เรื่อยแต่ว่าถ้าอยู่บนรถพยาบาลเนี่ยมันมีขีดจำกัดด้านทรัพยากร เครื่องมือต่างๆไม่พอ ครับผม หลักๆคือการเคลื่อนย้ายแล้วก็ประคองอาการ ใช่ครับ เนาะ ครับ ให้มันไม่แย่ลงไป ครับ นี่เมื่อกี้ผมพูดกับพี่เขาเล่นๆนะว่าแนทโดนซี่โครงพี่เขาวินิจฉัยจริงด้วยนะแบบว่าอย่างนี้มีสิทธิ์จะออกซิเจนหาย เพราะฉะนั้นเวลาที่คนโทรแจ้งเข้ามาครับพี่นอกจากจะมีผลกับเครื่องมือแล้ว มันจะมีผลต่อโอเปอเรชั่นของเราวันนี้ด้วย ว่าเราต้องระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษ ใช่ครับเราจะต้องสอบถามเขาครับจะต้องซักประวัติเขาให้ได้ครอบคลุม เราต้องถามด้วยว่าคนไข้มีอาการเป็นยังไง ตอนนี้รู้สึกตัวดีไหมมีบาดแผลหรือบาดเจ็บอะไร ยังรู้สึกตัวไหมครับคุณจิรุตครับ รู้สึกตัวครับ มีบาดแผลตรงไหนไหมครับ ยังไม่ทราบเลยครับโดนทำร้าย ตอนนี้ความจำยังโอเคอยู่ไหมครับ พี่เป็นใครนะครับ เฮ้ยไม่รู้สึกตัวไม่เป็นไรรู้สึกผิดไหม รู้ งั้นคุยเรื่องอุปกรณ์สักนิดแล้วกันไล่ไปนิดนึงแล้วกัน อันนี้ก็คือถังออกซิเจนป่ะพี่ ถังออกซิเจนครับก็บนรถพยาบาลเนี่ยเราจะมีถังเล็กแบบนี้ไว้สำหรับเคลื่อนย้าย เวลาเราไปรับคนไข้จากห้องจากอะไรมาบนรถก็จะมีถังใหญ่อยู่ด้วยนะครับก็มันก็จะมากกว่าอยู่บนโน้น มีทั้งถังใหญ่และถังเล็กแล้วอันนั้นนะครับพี่ ตัวนี้เป็นเก้าอี้เคลื่อนย้ายครับก็ เก้าอี้เคลื่อนย้าย ใช่ครับกรณีที่พื้นที่ที่เราไปรับผู้ป่วยเนี่ยมีความแคบไม่สามารถเข้าได้ง่าย อย่างเช่นบันไดแคบๆขึ้นสูงเนี่ยเราจะให้คนไข้นั่งบนเก้าอี้แล้วก็เคลื่อนย้ายแบบเป็นท่า ก็เหมือน ง วีลแชร์นั่นเอง ตัวนี้เป็นวีลแชร์ได้ด้วย วีลแชร์พับได้ มีล้อด้วยพับได้ ขอดูได้ ขอดูได้ไหม ไหมครับ สมมติบ้านเราเป็นตึกแถว 3 ชั้นไม่มีลิฟต์ เป็นตึกแถวชั้นสูงกระไดแคบ ซึ่งอุปกรณ์เป็นตัดตัวเนี้ยบางทีมันเป็นทางลงหักศอก ซึ่งมันจะหัก ข้อข้อ ข้อครับมันจะหักไม่ได้ก็ต้องใช้สเตชัร์ตัวนี้ เราดูกันดีกว่าครับพี่ โอ้โหโอเค สมมุติเลยพี่แนทนี่คือนั่งบันไดนี่คือแคบๆบันไดนี่คุณนั่งมาระหว่างบันไดเลย เป็นอะไร นี่จำได้อีกแล้ว ครับผม ตอนนั่งเลย ครับแล้วก็ นั่ง รัดเบลต์อะไรให้เซฟตี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ พี่เขาแบบนี่เอาละพี่จอยบอกคีต้าบ้านเลยตัวละ300 นี่ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยว เอาไปคร่าว จริง อันนี้เขาจัดเต็มให้ดูว่ามีล็อกแขนล็อกขาล็อกหมดเลย ๆแล้วก็ อีกคนนึงก็จะอยู่ด้านหน้าก็ยกอย่างเงี้ยครับ ก็ยกอย่างนี้เลย ยกเนี่ยหันหลังแล้วอย่างนั้นยก คุณผู้ดูครับ และนี่คือแจ็คแอสครับ และเข็นลงถนนน่ะ ไม่ข้ามไป นี่ไง นี่ก็ยกเคลื่อนย้ายได้ ประมาณนี้ ครับผม แล้วพอมาถึงตรงนี้ครับจะทำยังไงครับ เราต้องเปลี่ยนอีกทีไหมครับ ก็พอมาถึงก่อนขึ้นรถเราก็เปลี่ยนเป็นเตียงครับผม อ๋อ อันนี้เพื่อขนย้ายเฉยๆ ใช่ครับ เข้าใจ เอาลงมาจากบ้านชั้น 2 ที่ อันนี้มันขึ้นไปไม่ได้มันหมุนไม่ได้ บันไดแคบๆแต่ว่าทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็จะกว้างกันมากขึ้นแล้วบ้านคนสมัยใหม่เนี่ยก็บันไดจะใหญ่กว่าเดิมเยอะ ถ้าเป็นตึกแถวสมัยก่อนคนที่ค้าขายอะครับประตูบันไดขึ้นบ้านเขาจะเล็กๆ แค่นี้ แคบใช่ค แครับ บเลย แล้วก็บางคนก็ชอบเอาลังเอาอะไรไปวางอีกเต็มไปหมดเลยก็มี เก็บของเป็นสต็อกอีก ครับ ก็คือแสดงว่าถ้าเกิดผู้ป่วยโทรมาหรือว่ามีการติดต่อมาบอกไปสำเพ็งไปเยาวราช นี่คือแบบตัว ได้ บ้านแบบเก่าเลย อันนี้ก็มันจะมีบนรถอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ อันนี้คือวิงวอนไปยังผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อายุมากๆ 7-80 แล้วพยายามเคลียร์ของบนเส้นทางให้เยอะเพราะผู้ใหญ่บางทีเดินแล้วสะดุดแล้วล้ม ต้องบอกไปถึงลูกหลานมากกว่า ให้ช่วย ช่วย แบ กับ น เคลียร์หรือว่าพาท่านลงมาอยู่ชั้นล่างๆ ล่างๆหน่อย อืม หรือห้องน้ำตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมีพวกตัวจับ มีพื้นยางมีอะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้น ข้างหลังรถประมาณนี้ เราเคลื่อนไปดูข้างหน้าหน่อยไหมเพราะว่า อ่าฮะ ในรถก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่หลายอัน อันนี้คือกระเป๋าอะไรครับพี่ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเวชภัณฑ์นะครับสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับแอมบูแบ็กอุปกรณ์ทำแผลนะครับ ผ้าก๊อซสำลี สำลีครับอยู่ตรงนี้แล้วหูฟังเนี่ยเราเปิดมา หูฟัง หูฟัง หมายถึงไอ้สเตโตสโคปอะครับ สเตโตสโคปอย่างนี้ครับก็จะ อ๋ มี อ อันนี้ โอเค จะเป็นลักษณะ นี่เลยครับมาแชลครับ โอ้โหเสียงเบสดีมากเนี่ยเหรอ ตัวนี้ก็จะเป็นแอมบูแบ็กก็จะเป็นลูกโป่งเวลาบีบช่วยหายใจ อ๋อไอ้ตัวที่ ใช่ครับ ดันลมเข้าไป ครับรถคันไหนไม่มีเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แทนได้ อ๋อ นะครับผมแต่ว่าก็เสียแรงบีบหน่อย อย่างบนนี้ก็จะมีพวกแบบยาดมแอมโมเนียเบสิก
แต่ตรงเนี้ยถามนิดนึงสมมติผู้ป่วยบางคนอย่างเงี้ยปวดมากๆอะไรเงี้ยเราสามารถให้ยาอะไรเขาได้แบบเบื้องต้นไหมครับ ถ้ามีการให้ยาผู้ป่วยเนี่ยต้องเป็นคำสั่งแพทย์นะครับ อ๋อ แต่ว่า แพทย์มาด้วย ถ้าแพทย์มาด้วย อาจจะเป็นไปได้ แพทย์ก็สั่งแล้วก็ในกระเป๋ายาเราก็จะมียาแก้ปวดแล้วก็ฉีดให้คนไข้ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องซีลเขาไว้อย่างนี้ป่ะครับเนี่ยที่มีสีส้มๆตรงเนี้ยครับ เหตุผลที่ต้องซีลเพราะว่าในนี้มันมีเวชภัณฑ์เราจะกำหนดอยู่แล้วว่าในนี้มีอะไร ถ้าในกล่องนี้มีการซีลเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าของที่อยู่ในเนี้ยมันก็จะตรงตามรายการในนี้ แต่ถ้าไม่ซีลเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีคนหยิบไปใช้ ของจะไม่ครบ ของ ใช่ ขาด เวลาเราจะออกรถพยาบาลเนี่ยถ้าเรามองเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ซีลเนี่ยเราจะต้องไปเปลี่ยนอันใหม่ที่ซีลเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ก็จะต้องเอากลับไปให้ห้องยาเช็คนะครับว่ามีอะไรขาดบ้าง ที่ซีลเนี่ยมันก็จะมีเป๊กนะครับ ผมมีอะไร มีเชน ไม่ใช่ครับ อ๋อ แสดงว่านี่ต้องเช็คกันตลอดเวลานี่เขาละเอียด ใช่ครับก็เช็คทุกครั้งแล้วก็ เออ ถ้าทุกครั้งที่ใช้แล้วก็ห้องยาก็จะเช็คทุกเดือนหมายความว่าถ้าไม่ได้ใช้ทุกเดือนก็จะต้องเช็ค เพราะว่ามันมีเอ็กไพร์ครับเราต้องเช็ควันหมดอายุด้วยครับ ครับผมแล้วกระเป๋านั่นคืออะไรครับพี่ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ครับใช่ครับพี่ ตัวนี้เรียกเป็นเครื่องปั๊มหัวใจแบบอัตโนมัตินะครับเวลาคนไข้อยู่บนรถพยาบาลแล้วเราต้องกดหน้าอกอะถ้าใช้คนกดตอนรถวิ่งเนี่ยมันจะไม่เซฟตี้ เดี๋ยวเบรกแล้ว เดี๋ยว ตัวพุ่งไป ครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็จะไม่ดี เพราะว่าการยืนการอะไรมันจะไม่ดีเราบนรถพยาบาลต้องปั๊มเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าออโต้ CPR นะครับ แล้วมันใช้ระบบอะไรครับ คือกดแบบฟิสิกอลหรือว่า ใช่ครับเครื่องเขาจะออกแบบมาให้กดลงไปลึก5เซนติเมตรทุกครั้งและความเร็วเนี่ยประมาณ100 ถึง120 ครั้งต่อนาที เป็นเครื่องที่ใช้เอารัดเอาปะครับพี่ห ครับ รือว่าไงฮะ มันจะมีหลายแบบแต่เครื่องนี้ไม่ได้ใช้รัดเครื่องนี้จะใช้เป็นลูกสูบกดเอา แต่ว่า โอ้ ถ้าอีกบางยี่ห้อเขาจะเรียกอย่างนี้เขาเรียกลูคัสอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นออโต้เพาอย่างเงี้ยออโต้เพาจะใช้การรัดเอาก็คือรัดซวงอกให้หด ตัวนี้จะคล้ายๆกับมือคนปั๊มเลยแต่ว่ามันเป็นลูกสูบกดขึ้นกดลง ตรงๆเลย ครับ ตรงๆ ผมก็ตามสมาคมโรคหัวใจไกด์ไลน์การ CPR เนี่ยเขากำหนดว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องกดหน้าอกลึก5เซนติเมตรความเร็ว100ถึง120 ครั้งต่อนาที เครื่องนี้เขาก็จะตั้งมาให้ทุกครั้งที่กดเนี่ยก็คือลึก5เซนติเมตรก็คือประสิทธิภาพของการปั๊มนี่ก็มั่นใจได้ว่าถูกต้องทุกครั้ง แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาได้ถ้าคนไข้ที่มีพวกกระดูกไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกผุคนแก่ๆหรือว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เราก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน พี่ผมเห็นมันมีเกณฑ์ข้างบนนั้นด้วย แล้วก็มีตัวที่มันเหมือนเป็นไฟแปลกๆตรงแผงนี้ด้วยกับเกณฑ์นั้นนะครับบนรถมันมีอากาศอะไรที่มันแปลกกว่ารถธรรมดาไหมครับ รถพยาบาลเนี่ยเวลาจะมาใช้ไม่ใช่ว่าเราเอามาตัดดัดแปลงได้เลยนะครับคือเราจะต้องเอาไปให้เขาตรวจสอบว่าอุปกรณ์เครื่องมือครบตามที่เขากำหนดไหมไฟสัญญาณนี่เขาจะมีพัดลมดูดอากาศ เราอยู่กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยห้องอย่างเงี้ยมันจะมีเชื้อโรคมีอะไรใช่ไหมครับเราก็จะมีพัดลมดูดอากาศสำหรับดูดอากาศผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อโรคโดยผ่านตัวกรองที่เรียกว่า HEPA filter ทำไมต้องมีวัดรอบด้วยครับอันนั้นเวลาจะได้ดูความเร็ว บอกเพชเชอร์ครับ อ๋อ บอกเพชเชอร์ว่า pressure ครับผมถ้าเพชเชอร์นี่ได้เกินอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับถ้าเพชเชอร์ไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ปลอดภัย คือแรงดันลบไม่พอ ถามย้อนนิดนึงครับเมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้ลูคัสป่ะออโต้เพา ใช่ครับ ใช่ไหม Lucas ชื่อแบรนด์ป่ะฮะ ชื่อแบรนด์ครับ ใช่ไหมแสดงว่าอุปกรณ์แพทย์ส่วนมากชอบเรียกตามชื่อแบรนด์เนาะ ใช่ครับ ลูคัสออโต้เพา ถ้าเราเรียกชื่อแบรนด์เราก็จะเฉพาะเจาะจงได้เลยว่ามันจะมีหน้าตาแบบไหน ดูตรงนี้แล้วเราไปดูด้านหน้าหน่อยไหม เรื่อง เรื่องระบบไซเรนหรือว่าอะไรต่างๆว่ามีอะไรไหม เพราะอยากรู้มานานแล้วว่ารถพยาบาลเขามีการโมเครื่องป่ะโมป่ะมีการโมอะไรต้องไปดูนะ ไม่ได้โมครับ ไม่ได้โมใช่ไหมครับ อย่างมากก็ทำแค่ช่วงล่าง ไปดูหน่อย เอ๊ะทำแค่ช่วงล่างเหรอครับ ใช่ครับ ทำอะไรครับสิ่งที่เราทำกับช่วงล่างรถพยาบาลครับ ก็ติดไอ้พวกกันโครงกันอะไรเพิ่มแค่นั้นนะครับนิดๆหน่อยๆไม่ได้เปลี่ยนสเปคมาก ให้มันนิ่งขึ้นงี้ป่ะ ใช่ ฮะ ครับ นุ่มขึ้น โดยทั่วไปอู่เขาจะเป็นคนเสนอเรามาเราก็จะพิจารณา จูนให้มันนิ่ม เพราะว่าเผื่อคนโครงเคลงจะได้ไม่เจ็บมาก ต้องเรียกว่าไม่ได้จูนนิ่ม ถ้าใส่กันโครงมันจะเอาจะแข็งขึ้นนิดนึงว่าพี่แต่มันจะเกาะถนนขึ้น แต่รถพยาบาลก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องมือที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักของรถโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นช่วงล่างเขาก็จะต้องจูนเพิ่มจากโรงงานอยู่แล้ว ถามนอกเรื่องนิดนึงนะฮะแล้วอย่างเงี้ยคนขับรถอะครับต้องจบอะไรพิเศษไหมครับหรือว่าต้องแบบมีการทดสอบ ต้อง ว่า ใบ ขับ มีใบอนุญาตพิเศษไหม ขับรถพยาบาลโดยเฉพาะไหมฮะ อย่างน้อยที่สุดเลยก็ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ ฮะ อย่างเบื้องต้น แต่ว่าเรื่องของสเปคว่าทำอะไรได้ส่วนมากโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการอบรมนะครับตอนนี้เขาก็มีส่งอบรมข้างนอกได้นะครับเขาจะมีเปิดเป็นคอร์สสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับอบรมพิเศษเป็นได้เป็นประกาศนียบัตรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ผมเชิญพี่หลังเข้ามาหน่อยครับ มันมีสกิลอะไรไหมครับ ที่คนขับรถแอมบูเลนซ์เนี่ยต้องมีที่ต่างจากการขับรถทั่วๆไป มันต้อง
ผ่านการอบรมนะครับ ครับ อย่างแรกที่โรงพยาบาลเราส่งไปอบรมคือขับขี่ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัย ใช่ต้องมีประกันครับตอนนี้เราส่งขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ต้องผ่านการอบรมเบสิกไลฟ์ซัพพอร์ตคือการกู้ชีพคืนชีพชีวิต อ๋อนอกจากขับรถเป็นต้องทำงานในส่วนนี้ได้ด้วย ค อ๋ รับ อ การทำ CPR เราก็ต้องทำให้เป็น อ๋ กา อ รปั๊มหัวใจเราทำให้ถูกต้องทำให้เป็นทำให้เร็ว แล้วก็การขับรถเนี่ยหนึ่งต้องคำนึงความปลอดภัยความเร็ว เราก็ต้องหนึ่งเราต้องประเมินต้องถามคุณหมอก่อนว่า อันนี้คือใช้ความเร็วประมาณไหน ถ้าอาจารย์หมอว่าเต็มที่เราก็คือขับได้เต็มที่ แต่ถ้าบางเคสจะหมอประเมินว่าธรรมดาเขาก็ขับธรรมดา เต็มที่ก็คือเร่งเลยครับ เร่งเลยครับ แต่ถ้าทั่วไปก็คือว่าไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆเอาเซฟที่สุด เซฟที่สุดครับ อะไรครับเนี่ย น่าสนใจ อ้าวมาเลยครับ รีโมทพี่หลังขายนะครับ อันนี้คือรีโมทควบคุมระบบไฟเลนนะครับ อันนี้เป็นไฟ กดแล้วกระพริบแล้วจะเป็นไฟระหว่างจุด3จุดครับ อุ้ยเดี๋ยวนะไฟมันมีกี่แบบนะครับ เพราะไฟสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นแบบรีเฟอร์ที่ไม่ใช่กู้ชีพ อ๋อรีเฟอร์คือย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ใช่ครับ ถ้าเป็นกู้ชีพเรนทอนจะเป็นน้ำเงินแดง สังเกตไหมครับ เคยสังเกตกันไหม ไม่เคย ไม่เคยเลยครับ นี่ผมไม่รู้เลยครับ อธิบายทีได้ไหมครับ น้ำเงินคืออย่างเดียวคือรถที่ใช้รีเฟอร์ รถย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งจะเป็นไฟสีน้ำเงิน รถกู้ชีพจะเป็นน้ำเงินแดง แปลว่า น้ำเงินแดง กู้ชีพ เร่งไปช่วยคน EMS รีบไปช่วยคน ใช่ครับ EMS จะเป็นน้ำเงินแดง แล้วแดงอย่างเดียวมีไหมฮะ ไม่ถึงกับตำรวจนะครับ ตำรวจ อ๋อ เหลืองรถขยะ ก็เหลืองกับรถ อ๋อ ก็จรา จริ จ ง รพวกอะไร ถ้าต้องการให้คนสื่อสารให้ทราบเฉยๆมันก็จะเป็นพวกสีเหลืองพวกอะไร แต่ว่าไฟพวกนี้ไม่ใช่ใครอยากไปติดก็ติดได้นะครับ ต้องได้รับอนุญา เรามีใบอนุญาต ต นะครับ ครับต้องได้รับอนุญาต ไม่ใช่แบบพี่หลังแบบโอ๊ยปวดอึจังเล่นกันแดงเจอสัญญาณอึไม่ได้นะ ก็คือคนที่มีไฟเนี่ยเวลาคนเห็นเนี่ยเขาจะต้องหลบให้ใช่ไหมครับ ครับ ก็แสดงว่าเขาจะต้องไปช่วยคน แต่ว่า ครับ ถ้าคนที่ติดไฟแล้วเพื่อประโยชน์ส่วนตัวติดไซเรนอย่างเงี้ยคนอื่นหลบให้เนี่ยอันนี่มันก็ไม่ได้ แล้วโค้ดที่3อ่ะ เป็นไฟครับระบบคุมไฟต่าง อ๋อเลือกจังหวะได้แล้วแต่เราจะกดยังไง ๆ ใช่ครับ โอเค เป็นเรื่องจังหวะแล้วทีนี้ อันนี้เป็นปุ่มเสียงนะครับ ใช้ฟุตเทจที่กล้องหงายด้วยนะ เฮ้ย แปลว่าอะไรครับพี่เมื่อกี้ อันนี้เหมือนขอทางครับ ขอทาง โอเค จะมีจุดแยกพวกซอยอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยเราต้องระวังมอเตอร์ไซค์บางทีเราใช้ความเร็วสูงๆไงบางที ฝ่าไฟแดงล่ะครับพี่เข้าใจ เดี๋ยวนะครับ แล้วออดเมื่อกี้ต่างกับหวอยังไงครับ เดี๋ยวเราขับรถบีบแต่ครับ บางทีเขาได้ยินเสียงแต่เขาไม่หลบเราก็ต้องบีบแต่กระตุ้น เข้าใจเลย เข้าใจ โอ ไหม เคครับ แปลว่าเรารีบแล้วขอทางสุดๆเลย ใช่ครับอันนี้คือหลบทางถ้าในกรณีที่ไม่หลบจริงๆเราก็ต้องขอด้วยการพูดออกใหม่ อ๋อมีไมค์ซึ่งถ้า2 อันเมื่อกี้ยังไม่หลบทางอีกต้องใช้เสียงคน ขออนุญาตครับรบกวนหลบทางรถฉุกเฉินด้วยครับมีคนไข้วิกฤตครับขออนุญาตครับ เผื่อว่าบางคันใจแข็งจริงๆ เห็นไฟไม่หลบ เสียงหวอมาไม่หลบ ก็ต้องบอกเหตุผลกันเลยว่าขอโทษนะครับ รถคันนี้กทนี้ช่วยกระเถิบเลยครับ เลื่อนรถให้ด้วยนะครับ ถามดีครับ ตอนนี้เวลาผมเห็นในออนไลน์เขาจะพูดตลอดเลยว่าเวลาเจอรถพยาบาลเขาจะหลบกันเป็นแหกการทางกัน อันนี้เป็นเรื่องที่พวกพี่มองว่าถูกต้องและชอบถูกไหม ถูก ฮะ ต้องแล้วครับถูก พวกผมทำแบบนี้คือถูกแล้ว ถูกแล้ว แต่ขอกรณีอย่าเบรกอย่างเดียวครับให้ขับไปเรื่อยๆถ้าไม่หลบก็ขับไปเรื่อยอย่าผมหลบของผมเอง อย่าแตะเบรกอย่างเดียว ถ้าแตะเบรกผมจะเสียจังหวะแตะเบรกผมจะต้องแตะเสียจังหวะแต่ถ้าคุณขับไปเรื่อยๆผมหาทางไปเอง เพราะบางคนตกใจผมเคยเห็นเลยบางคนแบบ แต่ เฮ้ยพยาบาลทำไงดีเหยียบเบรกก่อนทำตัวไม่ถูก ผม ทีเนี้ยโลกกันหมดติดกันหมด ใช่ คุณขับไปก่อนเจอรถพยาบาลขับไปเรื่อยๆอย่าค่อยๆหลบกัน ใช่ครับ ในกรณีที่มันไม่มีช่องจริงๆขับไปเรื่อยๆก่อน ใช่ขับไปเรื่อยๆก่อนเลยครับเดี๋ยวคันหน้าถ้าของคนคันหน้าเนี่ยหลบไม่ได้จริงก็ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะคนของคันขวาเขาก็จะหลบเพราะผมก็จะแทรกกันไปเอง อืม ขออย่างเดียวอย่าเบรก อย่าเบรก อย่าเบรกอย่าง อ เดียว ย่าเบรกมีปีกไหมครับพี่ปุ่มในนี้หมดยัง หมดแล้วครับ แล้วไอ้ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวานี่คืออะไรครับ เป็นเกมงูครับ อันนี้เป็นวอลลุ่มครับ อ๋อเบาดังได้ รถได้รถได้ โอเค เพราะว่าในกรณีที่มันที่อยู่ในที่ชุมชนที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังมากพี่ รถได้ ลดได้ครับ ครับผม เวลาเข้าซอยอะไรพวกเนี้ยเราลดเสียงได้ มาแล้วครับ ถามต่อ อันนี้วิทยุ วิทยุสื่อสารครับ ก็คือเข้ากับศูนย์ของโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์อื่นครับ ใช่กับถึงโรงพยาบาลครับ อืม กับหน่วยงานที่เราดูครับประสานงานหน่วยงานเราว่าตอนนี้รถพยาบาลกำลังจะเข้าพื้นที่โรงพยาบาลนะ ให้ทางรพช่วยเคลียร์พื้นที่หน้าฉุกเฉินให้หน่อย แต่เจ้าวอลตัวนี้อาจจะไม่ได้ประสานกับ
ตำรวจจราจรหรืออะไรก็แล้ว ไม่ แต่ ไม่ครับประสานงานในหน่วยงานอย่างเดียวครับ โอเคครับ ถามอีกสักนิดหนึ่งช่วงท้ายแล้วอย่างรถพยาบาลที่วันนี้เรามาดูกันก็เป็นของโรงพยาบาลเอกชนที่ดูแลเรื่องผู้ป่วยครับแต่ผมเห็นว่ายังมีอีกหลายหน่วยงานแบบที่เวลาเขาไปเนี่ยรถมันหลายคันมากเลย อันนี้มันแตกต่างกันไงครับพี่ แตกต่างกันครับจะมีรถกู้ชีพของนเรนทรหรือเอราวัณเนี่ยตอนนั้นก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลไปก็สามารถดูแลผู้ป่วยอาการวิกฤตได้ ส่วนสนับสนุนของมูลนิธิต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษที่ช่วยในการช่วยเหลือผู้ป่วยได้เหมือนกันก็ช่วยเหลือกันได้ ยังไงอะครับไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยเข้าใจเครื่องมืออีกแบบนึงฮะหรือว่าไงฮะ ในรถพยาบาลของกู้ชีพที่เป็นส่วนของโรงพยาบาลนเรนทรหรือว่าเอราวัณหรือว่ารถพยาบาลเองเนี่ยก็จะไปเน้นเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตผู้ป่วย ครับ นะครับแต่ว่ามูลนิธิบางมูลนิธิเนี่ยเขาจะมีความพร้อมเรื่องอุปกรณ์ถ่างอุปกรณ์ตัดเหล็กตัดครีม อ๋อเพื่อรถ เนี่ยครับ ชนแล้วมันโดน ครับ อัดอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ อ๋อ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยบางทีเข้าถึงได้ไวกว่ารถของ โรงพยาบาล เขาก็จะช่วยเหลือเบื้องต้นรอเราแล้วเราทีมพยาบาลทีมหมอไปนี่ก็ไปรับช่วงต่อก็ได้ คนไข้ก็จะปลอดภัย แล้วก็ได้รับการดูแลที่เร็วมากขึ้น เหมือนบางครั้งอาจจะช่วยดูแลฝั่งอุบัติเหตุที่เป็นโครงสร้าง เช่นแบบคนตกอยู่ตรงนั้นดับ ใช่ครับ เก่ง น้ำมัน กว่า ดับน้ำมันระวังกระจกเคลียร์ถนนช่วยเรื่องเหล่านี้ได้ดี อ่า แต่ถ้าเกิดมีเคสเบาๆก็ฝากพี่เขาได้ แต่เคสหนักๆก็จะเป็นทางโรงพยาบาลหรือทางกู้ภัยที่เป็นเอ็กซ์เพรสอีกช่วยได้อีก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งอุบัติเหตุอาจจะมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ดีครับ เพราะว่าการช่วยกันหลายๆคนเนี่ยก็ดีกว่าทำงานคนเดียวอยู่แล้ว แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ อีกหนึ่งคำถามสำคัญครับพี่ ค่าตกแต่งเพื่อทำให้รถตู้ธรรมดากลายเป็นรถโรงพยาบาลอย่างเงี้ยประมาณกี่บาทพี่ทราบป่ะครับ ทั้งหมดนี่ประมาณ3 ล้านบาทครับผม อันนี้คือรวมตัวรถป่ะครับ รวมตัวรถด้วยครับ รถรุ่นนี้ประมาณ1.3 ล้านแสดงว่าแต่ง1.7 ล้านอยู่นะ แต่งโครงด้านล่างอีกอย่างที่บอก แสดงว่าแพงก็น่าจะแพงพวกอุปกรณ์ที่อยู่ภายในอย่างงี้ป่ะ ใช่ครับก็อุปกรณ์ภายในก็แพงแต่ว่ามีแพงกว่าอุปกรณ์ภายในครับ อะไรแพงสุดพี่ ตัวไฟไซเรนเนี่ยครับแพง ฮะมันดูไม่น่าจะแพง แพงกว่าเครื่อง CPI เหรอครับ ค่าใบอนุญาตเหรอครับ ไม่ครับมันเป็นรุ่นนะครับ คือแบบอย่างไฟอย่างเงี้ยก็2-3 แสนเลยนะครับครับผม แป๊บนึงขอโทษไฟรถโรงพยาบาลหรือไฟหมอลำหน้าห้างทำไมมันแพงขนาดนั้น อ๋อแต่มันมีด้านหลังด้วยนะ หลายระบบอะครับ มันมีด้านห อ๋อ น้า มันคือรอบคันด้วย มีด้านข้างเหมือนจะมีอยู่ประมาณโอ้มีตรงนู้นอีกนะ มีหลายยี่ห้อครับผมอาจจะบางทียี่ห้อนี้แพงยี่ห้อนี้ถูกด้วย รอบคัน แล้วอุปกรณ์ในรถแต่ละชิ้นเท่าไหร่บ้างครับ อย่างลูกคาดเครื่องออโต้ CPR เนี่ย1 ล้านบาท เอาแพงกว่าไฟนะ แพงกว่าไฟแต่ว่าคือเปรียบเทียบให้ฟังว่าไฟเหมือนจะถูกแต่ว่าแพง อ่า แต่ว่าในลูกคัดเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ในรถพยาบาลนะบางทีคนไข้บนหอผู้ป่วยที่เราปั๊มนานๆใช้เวลานานอย่างเช่น คนนี้ปั๊มเป็นชั่วโมงเนี่ยคนปั๊มมันก็ไม่ไหวก็ต้องใช้เครื่องแต่อย่างเครื่องกระตุกหัวใจนี่ก็ 800,000 บาท ตัวนี้ตัวเล็ก 800,000แต่เครื่องช่วยหายใจนั่นก็1 ล้านบาท 1 ล้าน ครับ เดี๋ยวนะครับ มันทะลุ 3 ล้านไปแล้วนี่ครับพี่ แสดงว่าไอ้ที่พี่บอกว่า 3 ล้าน ผ เมื่อ ม กี้ พูด เป็น นี่ แค่ ก็เฉ ตก พาะร แต่ ถ ง เฉพาะรถ คือรถตัวเนี้ยต้องไปทำระบบข้างล่างทำใหม่ทำเบาะ ต ทำ ก อะไร แต่ง เนี่ย ภายในพวกนี้ สามทั้งหมดจบที่ 3 ล้าน ใช่ครับก็นี่รวมออกซิเจนรวมระบบไฟเบาะเนี่ย ไอ้การระบายลมโฟลว์ลม ครับ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ แต่ละชิ้นไม่นับ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ครับก็คือเอาเข้าออกตามเคสใช่ไหมฮะ ใช่ครับเนี่ยเฟอร์โนเนี่ยคันละ 200,000 แพงกว่าฟีโน่อีก โอ้โห จะไปเทียบกัน แปลว่าคันนี้ตอนนี้รวมๆอุปกรณ์ทั้งหมด8 ล้าน 9 ล้านได้ไหม ก็ถ้าขนขึ้นไปเต็มๆจริงก็ได้อยู่นะครับ เป็นรถที่แพงนะ แต่ขอให้คุณอย่าได้ใช้ ครับไม่มีจุดคุ้มทุนด้วยรถพวกนี้ไม่มีจุดคุ้มทุน ถามเพื่อสุดท้ายครับเผื่อคนที่กำลังดูคุณผู้ดูทั้งหมดเลยกำลังดูอยู่เนี่ยถ้าเขามีเคสฉุกเฉินเนี่ยบางทีมเริ่มต้นก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะโทรไปไหนตกใจตื่นเต้น มันต้องเริ่มยังไงดีครับแต่บางคนจะเรียกรถหรือต้องทำอะไรแบบเนี้ย ถ้าสากลโดยทั่วไปในบ้านเราตอนนี้ถ้ามีคนไข้เจ็บป่วยฉุกเฉินนี่โทร 1669 ได้เลย 1669 ย้ำอีก 2 ครั้ง 1669 อีกทีหนึ่ง 1669 อย่างแรกก่อนเลย อันนี้ไม่ใช่บริการของรถพยาบาลเรา แต่ว่ามันเป็นหน่วยงานสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยที่เขาได้รับอนุญาต แล้วก็มีเป็นทีมที่พร้อมแล้วมีทั่วไป เราโทรเข้าเบอร์เดียวเนี่ยเขาสามารถที่จะกระจายงานไปได้ทั่ว อ๋อว่าใครใกล้สุด ใกล้สุดครับ169นี่ไม่ใช่แค่กรุงเทพนะครับต่างจังหวัดก็ได้ก็โทรไปเขาจะลิงก์เข้าไปเองเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้โรงพยาบาลพระราม 9 ต้องการให้โรงพยาบาลพระราม 9 ดูแลเนี่ยก็โทรมาที่โรงพยาบาลเบอร์ 1270 นะครับบอกว่าขอรถพยาบาลเขาก็จะโอนไปที่ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินก็จะสอบถามรายละเอียดอาการผู้ป่วย แล้วก็จะส่งรถพยาบาลไปรับ
มารักษาที่โรงพยาบาลครับผม แต่ถ้าตอนนั้นตกใจไม่ต้องท่องไว้แค่1669ก็พอ ได้ครับ หรือว่าก็เมมไว้เลย 270ก็ได้เหมือนกัน 169ก็ได้พอเขาไปรับเสร็จพี่ก็บอกเขาว่ามาส่งพระราม 9เขาก็อาจจะมาให้ก็ได้ แต่เป็นว่าเบอร์นั้นแหละ ได้ครับ ปลอดภัย ปลอดภัยมั่นใจเนี่ย ครับฉุกเฉินมีอะไรโทรเอานะครับคนสมัยนี้ติดการใช้ไลน์ฉุกเฉินจริงๆ อย่าพิมพ์ไลน์หากัน โรคหัวใจพิมพ์ไลน์ พิมพ์ไลน์ข่าวโรงพยาบาล โทรเอานะลูก ส่วนสำหรับผู้ใช้ถนนท่านอื่นๆนะครับเวลาเจอไฟได้ยินออด แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้คนไทยก็หลีกกันหมดแล้วนะ อีกแล้ว อ่า เพิ่มเรื่องแค่เบรกนะอย่าเบรก อ่า บางคนตกใจแล้วเบรก แล้วก็ถ้าใครอยากเจอพี่หลังก็อาจจะขับตีคู่แล้วก็ถามพี่หลังเปล่าใช่ครับใช่ครับ อย่าไปกลัวตอนเขาทำ กลัว งาน ดีกว่าโอเคขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับผม อ๋อ ค และ รับ ขอบคุณโรงพยาบาลพระราม 9 มากครับ ที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่แล้วก็รถให้เราดูนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็บุคลากรด้วยนะครับ สวัสดีครับ